ที่กำลังจัดเกียมหาเกียมสถานที่เกียมปิ้งไก่เนาะมีป่าไหมเป็นนอกก็ได้มาปิ้งแล้วไปเห็ดกันไฟมันเดินขึ้นมาแล้วครับเราไม่ได้เอาใกล้มาปิ้งข้าวเลยมันเป็นกล้องไฟสุดยอดเนาะเซฟต้นมาทั้งทีหายห่วงเลยเรื่องอาหารการกินมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลยว่าซะที่เอากบด้วยเลยจะทโอเคำเดี๋ยวหาหม้อมาเป็นเงินจะนะบ่เฮ็ดใส่บ้างเอาค่อยว่านะที่ว่าสิแซ่บกว่าจะเริ่มได้โอเคเป็นคนคิดกันวิธีเซ็ตความสุขโอ้โหเดี๋ยวน้ำเองก็นี่ก็น้ำละลายอยู่โอเคโอ้ว้าวอ๋อจังเสียบมาโอ้ยเสียบเดินดีๆนะเดินสอดตอบ
คนละกินแซ่บ เออ แซ่บก็แซ่บเพิ่งเอาเยอะเหลือแล้วแต่ว่าบนนั้นจะเหลือ